ขอสาธุนี่ครับดูการ์ตูนอีกแล้วเหรอแหมก็มันสนุกนี่ครับพอได้แล้วเอาเวลาไปทำอย่างอื่นป่ะอ้าวพ่อปิดทำไมล่ะกำลังดูถึงตอนสนุกเลยนี่พ่อไปบ้านเพื่อนมาลูกชายเขารู้จักแบ่งเวลาทั้งเรียนทั้งเล่นเราก็ทำตัวดีๆอย่างนั้นบ้างสิหัดอ่านหนังสือซะบ้างแต่ผมจะดูการ์ตูนพอแล้วลูกดูนานเกินไปแล้วไม่เอาจะดูการ์ตูนจะดูไปทำอย่างอื่นบ้างสิอ่านหนังสือซะบ้างหยุดทั้งคู่นั่นแหละบิ๊กแล็บช่วยเอาของนี่ไปส่งบ้านนะแสงทีนะเดี๋ยวกลับมาค่อยคุยกันพ่อนะพ่อทำไมถึงทำแบบนี้โอ้ยคิดแล้วมันน่าโมโหชะมัดสวัสดีครับแม่ให้เอาของมาให้ครับอ้าวขอบใจมากนะไอ้หลานชายอ้าวดื่มแล้วอย่าลืมออกตังค์ด้วยนะแกเอ้ายืนทำไมเราเมื่อยเปล่าๆมาดื่มด้วยกันเลยดื่มให้เมาเราจะมึนลืมหมดดื่มแล้วทำให้ลืมปัญหาได้เหรอครับอันแน่นอนบ้านเลขที่ตัวเองยังลืมอ่ะน่าลองจริงๆถ้าดื่มคงลืมเรื่องที่ทะเลาะกับพ่อได้หมดแน่ๆอย่านะเหล้าน่ะร้ายกาจมากมันไม่ได้ทำให้ลืมหรอกแต่มันทำให้ไม่มีสติท่าทางน่าสนุกเหล้าเนี่ยคงอร่อยและทำให้อารมณ์ดีแง่ๆลองสักหน่อยประสบการณ์ชีวิตยี่ไม่เห็นอร่อยเลยขมก็ขมเหม็นก็เหม็นเอานะเดี๋ยวก็ชินลิ้นมันจะปรับสภาพไปก่อนนะพวกเดี๋ยวไปส่งร้านมันก่อนไม่ต้องกลัวนั่งกับน้องไม่ต้องใส่หมวกน้องน่ะขับทุกวันได้เลยน้องโยมไม่เป็นอะไรมากก็ดีแล้วนะแล้วพ่อของโยมอาการดีขึ้นหรือยังล่ะดีขึ้นมากแล้วล่ะครับเนนแก้วนี่โชคดีมากนะครับที่มอเตอร์ไซค์เฉียวไม่รุนแรงมากแต่เข้ารั้งก็ต้องระวังตัวให้มากๆนะครับทั้งหมดเป็นเพราะเหล้าตัวเดียวแท้ๆที่ทำให้ทุกอย่างมันแย่แบบนี้เป็นเพราะตัวเราเองต่างหากที่เผลอไปยุ่งกับอบายามุขโยมก็รู้อยู่แล้วนี่ว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีแล้วทำไมถึงยังไปยุ่งกับมันอีกก็เขาบอกว่าดื่มแล้วทำให้ลืมปัญหาได้นี่ครับตอนนั้นผมทะเลาะกับพ่อก็เลยอยากลืมทุกอย่างให้หมดไปเลยโยมถึงได้ลืมสติสัมปชัญญะไปด้วยไงล่ะการดื่มเหล้าทำให้เราขาดสติขาดความยับยั้งชั่งใจจึงเป็นต้นเหตุให้เราทำผิดได้อย่างไม่ละอายต่อบาปอย่างเช่นทำร้ายผู้อื่นชิงทรัพย์ข่มขืนรวมทั้งที่โยมนึกขนองอยากขี่รถเล่นทั้งที่ยังเมาไม้ก็เป็นผลมาจากเหล้านี่แหละผมเพิ่งรู้สึกนี่แหละครับว่าพอเมาแล้วมันคิดอะไรไม่ได้เลยจริงๆที่แย่ที่สุดก็คือคราวนี้ผมไม่ได้เจ็บตัวคนเดียวแต่พ่อผมยังมาถูกรถเฉี่ยวนี่ถ้าพ่อเป็นอะไรไปผมคงไม่ให้อภัยตัวเองไปตลอดชีวิตแน่ๆ นั่นล่ะแค่เหล้าไม่กี่ขวดก็เกือบทำให้คนบริสุทธิ์คนนึงต้องจบชีวิตลงนอกจากนี้ยังจะทำให้เราสูญเสียในด้านอื่นๆทั้งทรัพย์สินเวลาสุขภาพก็เสื่อมลงหลายๆคนก็หมดอนาคตเพียงเพราะเหล้าแก้วเดียวก็ยังมีเฮ้ยรสชาติก็แย่มากๆเหม็นสุดๆแย่ขนาดนี้ต่อไปใครพูดยังไงก็ไม่เอาแล้วล่ะครับเครื่องดื่มสุราของมึนเมาทำให้ขาดสตินำมาซึ่งความผิดพลาดในชีวิตสิ่งเหล่านี้เราสามารถปฏิเสธได้ทำดีไม่ต้องเดี๋ยว